ท่านผู้เจริญในธรรมทั้งหลายธรรมวินัยจากพระโอษฐ์ธรรมะเพื่อความพ้นทุกข์บรรยายโดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลวัดหน้าป่าพงวันนี้จะให้ดูเรื่องของที่พระศาสดาทรงตรัสพระศาสดาตรัสเรื่องของห่วงบุญห่วงกุศล5ประการบาลีใช้คำว่าปุญญาภิสันธากับกุศลาภิสันธาถ้าโดยศัพท์ก็จะแปลว่าการหลั่งไหลมาแห่งบุญการหลั่งไหลมาแห่งบุญหรือว่าผลของบุญแล้วก็การหลั่งไหลมาแห่งกุศลกุศลาภิสันธาทีนี้ห่วงบุญห่วงกุศล5ประการเนี่ยปุญญาภิสันธากับกุศลาภิสันธาเนี่ยสร้างยังไงถ้าเราดูแล้วเนี่ยก็คือสร้างธรรมดานี่แหละแต่ปรากฏว่าผู้รับทานของเราเนี่ยไปเจริญสมาธิได้นะเจริญสมาธิได้ปุ๊บเนี่ยผลอานิสงส์ของผู้ที่ให้เนี่ยก็จะเปรียบเหมือนเป็นห่วงบุญห่วงกุศลเป็นการหลั่งไหลมาแห่งบุญและการหลั่งไหลมาแห่งกุศลเลยพระศาสดาตรัสอย่างนี้ว่าภิกขุทั้งหลายห่วงบุญห่วงกุศล5ประการนี้เป็นเหตุนำสุขมาให้เกื้อกูลแก่สวรรค์มีวิบากเป็นสุขยังอารมณ์เลิศให้เป็นไปย่อมเป็นไปเพื่อสิ่งที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข5ประการเป็นไฉนคือภิกขุบริโภคจีวรของผู้ใดแล้วเข้าเจโตสมาธิอันหาประมาณมิได้อยู่ห่วงบุญห่วงกุศลของผู้นั้นหาประมาณมิได้พอเราถวายจีวรแก่ภิกขุใดเนี่ยแล้วภิกขุนั้นเนี่ยไปเข้าเจโตสมาธิอันหาประมาณมิได้อยู่เนี่ยบุญกุศลของผู้ที่ทำกับภิกขุนั้นเนี่ยก็จะหาประมาณมิได้เป็นเหตุนำสุขมาให้เกื้อกูลแก่สวรรค์มีวิบากเป็นสุขยังอารมณ์เลิศให้เป็นไปย่อมเป็นไปเพื่อสิ่งน่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขภิกขุบริโภคบิณฑบาตของผู้ใดภิกขุบริโภควิหารของผู้ใดภิกขุบริโภคเตียงตั่งของผู้ใดภิกขุบริโภคคิลานะปัจจัยเภสัชบริขารของผู้ใดแล้วผู้นั้นเนี่ยเข้าเจโตสมาธิอันหาประมาณไม่ได้อยู่ห่วงบุญห่วงกุศลของผู้นั้นหาประมาณไม่ได้เป็นเหตุนำสุขมาให้เกื้อกูลแก่สวรรค์มีวิบากเป็นสุขยังอารมณ์เลิศให้เป็นไปย่อมเป็นไปเพื่อสิ่งที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขมันจะเหมือนกับที่พระศาสดาบอกปาติกปุคลิก14ในปาติกปุคลิก14เนี่ยเวลาภิกขุที่หรือบุคคลภายนอกผู้ปราศจากกามนะอันนั้นแค่ว่าปราศจากกามแล้วก็เจริญสมาธิไปเนี่ยยังได้เท่าไหร่ได้ต้องแสนโกฏเท่าและอันต่อมาพระองค์ก็บอกว่าภิกขุบริโภควิหารภิกขุบริโภคบิณฑบาตของผู้ใดภิกขุบริโภควิหารของผู้ใดภิกขุบริโภคเตียงตั่งของผู้ใดภิกขุบริโภคคิลานะปัจจัยเภสัชของผู้ใดแล้วเข้าเจโตสมาธิอันหาประมาณไม่ได้อยู่
ห่วงบุญห่วงกุศลของผู้นั้นก็หาประมาณไม่ได้เป็นเหตุนำสุขมาให้เกื้อกูลแก่สวรรค์มีวิบากเป็นสุขยังอารมณ์เลิศให้เป็นไปย่อมเป็นไปเพื่อสิ่งที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขภิกขุทั้งหลายห่วงบุญห่วงกุศล5ประการนี้แลเป็นเหตุนำสุขมาให้เกื้อกูลแก่สวรรค์มีวิบากเป็นสุขยังอารมณ์เลิศให้เป็นไปย่อมเป็นไปเพื่อสิ่งที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจเพื่อประโยชน์เกื้อกูลประเด็นที่ได้บุญใหญ่อีกอย่างหนึ่งพระองค์ก็บอกว่าสิ่งเหล่านี้พึงทำไม่ได้โดยง่ายนะโดยที่แท้ย่อมถึงการนับว่ากองบุญใหญ่นับไม่ได้ประมาณไม่ได้เปรียบเหมือนการถือเอาประมาณน้ำในมหาสมุทรว่าน้ำนี้มีประมาณอาลหกะเท่านี้100อาลหกะ1,000อาลหกะหรือ100,000อาลหกะเท่านี้ไม่ใช่ทำได้โดยง่ายย่อมถึงการนับว่าเป็นห่วงน้ำใหญ่นับไม่ได้ประมาณไม่ได้แม่น้ำเป็นที่อยู่แห่งฝูงปลาส่วนมากย่อมหลั่งไหลไปสู่สาครห้วงทะเลอันจะประมาณไม่ได้มีสิ่งที่น่ากลัวอยู่มากเป็นที่อยู่แห่งรัตนะหลายชนิดฉันใดห่วงบุญย่อมหลั่งไหลเข้าสู่นรชนผู้เป็นบัณฑิตผู้ที่ให้ข้าวน้ำเครื่องนุ่งห่มที่นอนที่นั่งเครื่องปูลาดเหมือนห่วงน้ำหลั่งไหลเข้าไปสู่สาครฉะนั้นอันนี้ถ้าในปาติกปุคลิก14ก็จะเป็นโสดาบันตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปปุ๊บเนี่ยการทำบุญกับเขาเนี่ยปริมาณบุญก็นับไม่ได้เหมือนห่วงน้ำในมหาสมุทรไม่อาจนับได้พระสูตรนี้ก็มีตอนท้ายอุปมาในลักษณะเดียวกันจีวรบิณฑบาตเสนาสนะเครื่องนุ่งห่มที่นอนที่นั่งเครื่องปูลาดหลั่งไหลเข้าไปเท่ากับว่าตัวภิกขุเนี่ยเป็นเนื้อนาบุญพระศาสดาถึงให้ภิกขุเนี่ยเดินจงกรมนั่งสมาธิทั้งวันนะเป็นส่วนใหญ่ดังนั้นการที่อุบาสกอุบาสิกาเข้ามาเกี่ยวข้องก็จะเกิดบุญทันทีถ้าไปดูเรื่องเมื่อวานบอกว่าผู้ให้ของที่พอใจย่อมได้ของที่พอใจผู้ให้ของที่พอใจย่อมได้ของที่พอใจผู้ใดให้เครื่องนุ่งห่มที่นอนข้าวน้ำและปัจจัยมีประการต่างๆด้วยความพอใจในท่านผู้ประพฤติตรงสิ่งของที่ให้ไปแล้วนั้นย่อมเป็นของที่บริจาคแล้วสละแล้วไม่คิดเอาคืนผู้นั้นเป็นสัพบุรุษทราบชัดว่าพระอรหันต์เปรียบด้วยนาบุญบริจาคสิ่งที่บริจาคได้ยากแล้วชื่อว่าให้ของที่พอใจย่อมได้ของที่พอใจอุคคบดีคนนี้เขาทำแล้วก็ได้ไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์แล้วก็เสด็จมาเยี่ยมพระศาสดาพระศาสดาก็ตรัสถามไปว่าเป็นไงล่ะได้ผลตามที่บอกไหมนะเขาก็บอกว่าได้ผลนะเขาตายไปขึ้นไปได้เป็นเทวดาเอาให้คล่องสักพระสูตรหนึ่งอันเนี้ยพอแล้วนะเอาน้อยๆแต่เอาตัวหัวใจเลยนะคล่องปากขึ้นใจ
ใคร่ครวญทำในช่วงมรณกาเลนะใคร่ครวญปฏิจจสุปาโทสังโยชน์5สิ้นนะนี่อันนี้ก็อย่างที่บอกนั่นแหละจะใคร่ครวญได้เนี่ยมันจะนึกได้มันก็ต้องยังไงล่ะสร้างนิสัยจนเป็นประจำสม่ำเสมอนั่นแหละนะให้คล่องถึงบอกว่าเอาบทเดียวนี่แหละนะเอาให้คล่องเลยสายเกิดสายดับแต่ทีนี้ในกรณีถ้ามีสติหลงลืมทำกาละพวกเราต้องใช้อะไรต้องใช้ฟังคำตถาคตเนืองๆจนคล่องปากจนขึ้นใจแล้วก็แทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐินะอันนี้4ข้อนี่4ข้อนี้จะรับประกันว่าช่วงตายเนี่ยนึกไม่ออกนะประเภทนึกไม่ออกนึกไม่ทันนะขาดสติคือมีสติหลงลืมกระทำกาละพระศาสดาบอกว่าก็ยังได้ไปเกิดในเทพนิกายหมู่ใดหมู่หนึ่งนะก็ยังได้ไปเป็นเทวดาแน่นอนนะแล้วก็บทแห่งธรรมทั้งหลายเนี่ยย่อมปรากฏแก่เธอผู้มีความสุขในภพนั้นจะเป็นการระลึกได้เองก็ตามหรือได้ยินภิกขุที่มีฤทธิ์ขึ้นไปแสดงธรรมนะอย่างพระผู้มีพระภาคพระนามสิกขีที่ได้บอกให้ภิกขุอัครสาวกชื่ออภิภูนะให้ธรรมะแก่พวกพรหมทั้งหลายเนี่ยดังนั้นจะมีโอกาสหนึ่งที่ภิกขุที่มีฤทธิ์เนี่ยขึ้นไปแสดงธรรมในหมู่เทพบริษัทอันที่3เหตุปัจจัยที่จะได้อีกก็คือพวกเทพบริษัทเนี่ยแสดงธรรมด้วยกันเองแล้วเราไปได้ยินเข้าก็จะระลึกได้ขึ้นมาทันทีนะข้อที่4สุดท้ายก็คือเทวดาที่เกิดก่อนเนี่ยก็มาเตือนเทวดาผู้เกิดหลังถึงข้อธรรมแล้วก็ทักทายคุยกันนะให้นึกถึงอดีตว่าพอจำได้ไหมว่าเราเคยอยู่ด้วยกันที่นั่นที่นี่อย่างเงี้ยเคยฟังธรรมะกันที่นั่นที่นี่นะเหมือนภิกขุที่พระเจ้าบอกเล่นปาฝุ่นกันนะเสร็จแล้วก็พอไปเกิดในเทวดาแล้วก็เข้าไปทักทายคุยกันอีกทีก็จำได้นะพอจำได้ก็เลยให้ข้อธรรมก็ระลึกถึงบทแห่งธรรมได้นะพอระลึกถึงบทแห่งธรรมได้ปุ๊บเนี่ยก็จะบรรลุธรรมนะซึ่งพระองค์บอกว่าสติอาจจะเกิดขึ้นช้าก็จริงแต่การบรรลุธรรมเนี่ยย่อมบังเกิดขึ้นได้ในเร็วพลันคุณสมบัตินี้ก็น่าสนใจนะเป็นการป้องกันไว้อีกชั้นหนึ่งเป็นชั้นที่2นะก็เราก็เลยต้องยังไงเปิดฟังเรื่อยๆนะในข้อที่1เนี่ยพระองค์บอกฟังคำตถาคตเนืองๆเปิดทิ้งไว้เลยเปิดฟังเนืองๆคล่องปากคล่องปากนี่ไอ้คล่องปากเนี่ยอาจจะยากสักนิดหนึ่งแต่นี้พระองค์ไม่ได้จำกัดนี่ว่าสั้นหรือยาวแค่ไหนใช่ไหมเราก็นี่เลยเนี่ยปฏิจจสุปาโทเนี่ยตรงอิมัสสมิงนี่แหละ4บรรทัดนี่แหละนะซึ่งพระองค์เคยตรัสไว้ในพระสูตรหนึ่งว่าผู้ที่ใคร่ควร4บรรทัดเนี่ยนี่ก็โสดาบันแล้วนะเพราะเขาจะใคร่ควรว่าเพราะอะไรมีอะไรจึงมีเพราะอะไรเกิดอะไรจึงเกิดเพราะอะไรไม่มีอะไรจึงไม่มีเพราะอะไรดับอะไรจึงดับเนี่ยผู้ที่ใคร่ควรอย่างเงี้ยโสดาบันใคร่ควรทำมันเป็นเหตุและทำที่เกิดจากเหตุ
เพราะอะไรมีอะไรจึงมีก็คืออะไรคือธรรมมันเป็นเหตุนะและอะไรคือธรรมที่เกิดจากเหตุอันนี้มีมาเพราะอะไรสาวหาเหตุ ฟังคำตถาคตเนืองๆคล่องปากแล้วก็ขึ้นใจขึ้นใจนี้ก็ไม่ง่ายนะนึกขึ้นมาเมื่อไหร่นึกได้พูดได้การจะนึกได้พูดได้เนี่ยต้องบ่อยพอควรเลยล่ะต้องบ่อยพอสมควรคล่องปากขึ้นใจแล้วก็สุดท้ายข้อที่4คือแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิก็คือต้องทำความเข้าใจนะต้องทำความเข้าใจอย่างอิมัสสมิงสติทางโหติอันนี้ก็ไม่ได้ยากละนะอันนี้พวกเราผ่านกันมาพอสมควรแล้วเช่นเรายกมา1อันว่าผัสสะปัจจยาเวทนาก็ได้ผัสสะปัจจยาเวทนาผัสสะปัจจัยเวทนาก็คือตัวผัสสะเนี่ยเป็นเหตุของเวทนาเวทนาปัจจยาตัณหาและเวทนาเป็นปัจจัยของตัณหาเอาแค่นี้ก็ยังได้เห็นจริงตามนั้นว่าผัสสะกระทบเช่นทางตาทางหูก็ตามทางจมูกลิ้นกายใจก็ตามเนี่ยกระทบปุ๊บเนี่ยเวทนาจะเกิดดังนั้นในขณะที่เรารับรู้เวทนาขึ้นมาลองรีบสังเกตภายในจิตของเราว่าก่อนเกิดเวทนานั้นเนี่ยธรรมชาติอะไรเกิดก่อนเราจะเห็นว่าผัสสะเกิดก่อนจะเป็นผัสสะทางตาก็ตามทางหูจมูกลิ้นกายหรือใจก็ตามใจรับรู้อารมณ์ขึ้นมาปุ๊บพอใจถ้าสติเราเพิ่งทันแค่พอใจพอใจแล้วนี่เราทรงอุเบกขามาได้ต้องนานแต่ตอนนี้รู้สึกมีความพอใจความยินดีเราก็สาวในใจต่อว่าไอ้ความพอใจความยินดีของเราเนี่ยที่มันเพิ่งมีมาเนี่ยก่อนนั้นอะไรมีก่อนเราก็อาจจะจำได้ว่าอ๋อเมื่อกี้ไปได้ยินคนหนึ่งเขาสรรเสริญเราเราก็รู้ละเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเวทนาอันนี้เกิดมาจากสัมผัสทางหูเมื่อสักครู่นี้ผัสสะปัจจยาเวทนาผัสสะคือธรรมมันเป็นเหตุเวทนาเป็นธรรมที่เกิดจากเหตุทีนี้การสรรเสริญของคนเนี่ยก็มีหลายแบบโดยหลักพระศาสดาก็บอกว่าให้สรรเสริญตามความเป็นจริงโดยการอันควรการสรรเสริญใครก็ตามต้องสรรเสริญตามความเป็นจริงและโดยกาลอันควรก็จะดีที่สุดติเตียนบ้างได้ไหมนะก็ได้นะแต่ก็ต้องตามความเป็นจริงและโดยการอันควรดังนั้นถ้าเรารู้จักติรู้จักสรรเสริญกันเนี่ยตามความเป็นจริงและโดยการอันควรพระองค์ก็บอกว่าเราจะเป็นบริษัทหรือเป็นบุคคลที่เลิศที่สุดเหตุผลเพราะอะไรเป็นเพราะว่าเป็นผู้รู้กาละในกรณีนั้นๆรู้จักการว่าการนี้ควรชมการนี้ควรติแล้วก็ต้องตามความเป็นจริงแต่การจะติคนเนี่ยก็ต้องดูอีกต้องดูตัวเองก่อนนะดังนั้นการจะติคนเนี่ยให้กระทำให้น้อยที่สุดนะต้องมั่นใจจริงๆอ่ะนะแล้วก็ตัวเองจะต้องมีกายสมาจารวจีสมาจารมโนสมาจารที่บริสุทธิ์เพราะไม่งั้นเนี่ยพระศาสดาบอกเขาก็ตำหนิเรากลับได้นะว่าเนี่ย
กายสมาจารวจีสมาจารของคุณยังไม่บริสุทธิ์ผุดผ่องเลยจะเที่ยวมาตำหนิใครอย่างเงี้ยนะดังนั้นคุณสมบัติของผู้ที่จะโจทย์นะคนอื่นพระองค์ก็มีตรัสบอกเอาไว้ซึ่งก็ไม่ง่ายเลยดูคุณสมบัติแล้วไม่ค่อยผ่านหรอกคงจะโจทย์ใครไม่ได้แน่นะคงยากยากดูแล้วนั่นคือมันก็ทำให้คนมันไม่ต้องโจทย์กันไงนะก็ดีแล้วก็สันเลขธรรมไปนะสันเลขธรรมก็คือฝึกฝนตนเองขัดเกลาตนเองไปการไปมุ่งทำลายผู้อื่นให้ร้ายผู้อื่นเนี่ยก็อันดับแรกตนเองก็เป็นอกุศลละนะตนเองก็เป็นอกุศลแล้วถ้าสิ่งที่พูดไปเกิดไม่จริงไม่ถูกต้องไม่ตรงทีนี้นะก็ยิ่งแย่เลยนะวิบากก็เข้ามากระทบตัวเองเนี่ยนะมากวิบากในฝ่ายบุญยังมากได้เลยวิบากในฝ่ายอกุศลก็ไม่น่าจะต่างกันนะไม่ต่างกันหรอกเป็นทวีคูณขึ้นไปนะอย่างบุญที่ใช่ไหมที่พระเจ้าบอกเนี่ยถวายจีวรบิณฑบาตเสนาสนะเภสัชเนี่ยห่วงบุญ5ประการเมื่อกี้กับผู้นั้นแล้วภิกขุนั้นเนี่ยท่านก็ไปทำสมาธิได้นะเจโตสมาบัติซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกภิกขุที่ท่านเดินจงกรมนั่งสมาธิกันทุกวันเนี่ยนะท่านจะเข้าสมาธินะขั้นใดขั้นหนึ่งได้นะผลวิบากที่เราไปทำมันก็เลยกลายเป็นนะถ้าฝั่งกุศลมันก็มีมากถ้าเป็นฝั่งอกุศลมันก็คงจะมีมากเหมือนกันไม่น่าที่จะต่างกันไม่ใช่ว่าถ้าฝั่งกุศลแล้วได้นะแสนโกรธเท่านับประมาณไม่ได้แต่ถ้าฝั่งอกุศลแล้วเสมอมันก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะนี่ก็พิจารณาแบบยุติธรรม ทำทั้งหลายเกิดจากเหตุนะพยายามลองแก้ที่เหตุไม่มีคนเอาอริยสัจสี่เข้าไปให้ช่วยแก้เนอะในสังคมเนาะถ้าในสังคมมีการเอาอริยสัจสี่เข้าไปนะให้ช่วยแก้เนี่ยมันจะแก้ปัญหาได้เยอะการเบียดเบียนกันนะการฆ่ากันการทำร้ายนะการขโมยนะความเห็นแก่ตัวนะเนี่ยพระศาสดาเลยบอกว่าธรรมะเท่านั้นแหละที่แบ่งคนให้ต่างกันดูแล้วโลกเราเนี่ยยังขาดคุณธรรมเนาะขาดคุณธรรมตรงนี้ขาดความเข้าใจในการละความอยากเขาไม่มีการสอนกันไงบางทีในหลายประเทศเขาไม่ได้มีการสอนกันว่าละความอยากละความยึดมั่นเป็นยังไงนะละมานะความยึดถือตัวตนเป็นยังไงนะละความถือตัวมานะ6นั่นแหละนะถือตัวว่าฉันเป็นนั่นเป็นนี่นะถือเกียรติถือศักดิ์ศรีกันเยอะก็เสร็จเลยเห็นไหมไม่ได้มันเป็นมานะ6พระศาสดาบอกว่ามานะ6ประการเนี่ยบุคคลผู้ไม่ละเนี่ยมานะทั้ง6เนี่ยไม่ควรทำให้แจ้งซึ่งอรหัตผลนะมีถือตัวยกตัวลดตัวถือตัวจัดหัวดื้อแล้วก็สำคัญตนว่าเลวว่าไม่ดีนะอันนี้คือ6ข้อของความมีตัวตนนะ
ความยึดถือตัวตนเนี่ยแหละศีลธรรมนะธรรมะเนี่ยแหละนะข้อธรรมของพระศาสดาของเราเนี่ยเป็นประโยชน์มากเลยถ้ามีกระจายอยู่ในทั่วทุกมุมโลกเนี่ยการทะเลาะเบาะแว้งมันก็จะลดลงแต่เดี๋ยวเขาก็บอกว่าอ้าวแล้วไม่เห็นเมืองไทยลดเลยนะก็จริงๆเมืองไทยก็นะถ้าเราได้เป็นพุทธแท้ๆเนาะเรียกว่าเข้าถึงสรณะจริงๆนะเข้าถึงธรรมะจริงๆแล้วมีการประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่เนี่ยก็ได้นะแต่เพราะว่ายังขาดการประพฤติปฏิบัติเราศึกษาพุทธวจนะมาเราก็จะเห็นแล้วว่าถ้าเราขาดการประพฤติปฏิบัติคือนำพุทธวจนะเนี่ยไปนะปฏิบัติให้มากทำให้มากเจริญให้มากปุ๊บเนี่ยก็อาจเกิดผลเสียขึ้นมาได้อีกเหมือนกันนะอาจเกิดการเบียดเบียนกันได้นะในหมู่ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ด้วยกันเองอย่างเงี้ยก็เกิดการเบียดเบียนกันมีหลักวิธีแก้หลายๆอย่างที่พระศาสดาบอกว่าให้เก็บจิตของตัวเองไว้แล้วประพฤติตามอำนาจจิตของท่านผู้มีอายุเหล่าอื่นนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีแต่จริงๆหลายๆคนก็มีพระสูตรอยู่เยอะแต่ก็ทำไมใช้ไม่ได้นะหรือใช้ไม่ทันนะหยิบมาไม่ทันก็เพราะว่าอาจจะใช้ไม่คล่องหรือว่าขาดการประพฤติปฏิบัติอย่างต่อเนื่องดังนั้นเราก็น่าจะมีสมจริยายะคือประพฤติสม่ำเสมอปฏิบัติสม่ำเสมอเนี่ยนะน่าจะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์เพื่อไม่ให้เกิดการทะเลาะนะขัดใจทะเลาะวิวาทกันทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปากเพื่อเกิดความสามัคคีเข้ากันได้ดุจน้ำนมกับน้ำมองดูกันและกันด้วยสายตาแห่งความรักบางทีจะไปว่าโลกเขาก็แหมมาดูเราก็ยังเนอะยังไม่ค่อยนะแบบอปริหานิยธรรมยังไม่เต็มที่เลยจะไปว่าเขาอย่าทะเลาะกันเลยอย่าบาดหมางกันเลยแล้วของท่านล่ะนะ มันจะเหมือนกับที่พระเจ้าบอกเลยว่าเอาคุณเนี่ยจะว่าเขาเนี่ยกายสมาจารวจีสมาจารของคุณเนี่ยดีแล้วหรือยังนะก็เลยกลายเป็นทุกคนก็ต้องกลับมาดูตัวเองหมดกลับมาประพฤติปฏิบัติของตนเองนะทำให้มากเจริญให้มากนะแล้วก็ต้องดูถึงผลลัพธ์นะเราเป็นผู้นำครอบครัวนะหรือผู้นำองค์กรนะถ้าการบรรลุวัตถุประสงค์ของเราที่เราพานำไปเนี่ยมันทำให้คนในครอบครัวเราต้องตายเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปทำตามวัตถุประสงค์นั้นเลยดีไหมนะเราก็ลดวัตถุประสงค์นั้นลงมาก่อนหรือต้องทำให้เกิดความเดือดร้อนบาดเจ็บหรือถูกเบียดเบียนเราก็ต้องมีไหวพริบปฏิภาณนะโคบาลชาวมคธมองท่าน้ำไม่เป็นมองกระแสน้ำไม่เป็นว่านี่กระแสน้ำเชี่ยวนะอันนี้เป็นท่าข้ามที่มันชันเหลือเกินมันไม่ลาดเนี่ยโคมันจะลงไปยังไงเนี่ยแล้วไปต้อนฝูงโคลงไปตรงนั้นเนี่ยนะพาหมู่คณะลงไปตรงนั้นก็พากันตายกันไปหมดนะ
ฝูงโคก็ตายถูกกระแสน้ำพัดพาไปนะตกท่าตกอะไรบ้างนะทั้งโคนำฝูงโคใช้งานมีกำลังโคหนุ่มโคสาวโคที่เพิ่งเกิดในวันนั้นก็พากันแย่หมดเลยนะเราก็ต้องรู้ฐานะของเรานะฐานะของเราตอนนี้เรามีกำลังแค่ไหนเรามีกำลังน้อยแต่ความอยากของเราไปสูงเลยนะยังไม่เคยฝึกออกกำลังกายเลยอยากจะยกน้ำหนักสัก100 กิโลเป็นยังไงไปหิ้วข้าวสารกระสอบข้าวสารหน่อยไหมใครไม่เคยหิ้วกระสอบข้าวสารเนี่ยคิดว่าจะหิ้วได้ไหมล่ะไม่มีทางเลย100 กิโลเนี่ยนะแต่เห็นคนก็หิ้วกันใช่ไหมขึ้นเรือเนี่ยแบกฟุบขึ้นหลังไปปุ๊บโอ้กว่าจะได้ขนาดนั้นนี่นะเขาก็ฝึกกันซ้อมกันใช่ไหมต้องค่อยๆคนจะยกน้ำหนักได้นะเขาก็ต้องซักซ้อมกันนะเห็นนักกีฬาเนี่ยกว่าเขาจะเก่งขึ้นมาได้เนี่ยเขาใช้เวลาเท่าไหร่เป็นปีๆใช่ไหมฝึกทีละนิดทีละหน่อยเขาก็ต้องประมาณตนเองนะเดี๋ยวเอาน้ำหนักมาให้ยกก็แบนทับตัวตายอยู่ตรงนั้นนั่นแหละนะ ยกไม่ไหวนะไม่ประมาณกำลังตนเองความต้องการก็มีทั้งนั้นแหละทุกคนแหละนะแต่ความต้องการก็อยู่ในกรอบที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับตนเองแล้วก็หมู่คณะความอยากของเราอยากจะติคนอื่นอยากจะติเตียนหรืออยากจะสรรเสริญอะไรก็ตามก็ต้องดูนะแม้แต่การให้ทานเนี่ยพระองค์ยังบอกให้ทานไม่กระทบตนและไม่กระทบผู้อื่นเห็นนะก็ต้องดูทำความดีก็ยังต้องใช้ปัญญาแม้แต่การพูดเรื่องจริงเรื่องแท้เรื่องประกอบด้วยประโยชน์คนฟังก็พอใจพระศาสดาพูดเลยไหมไม่พูดเลยบอกว่าต้องดูกาละอีกเห็นนะต้องดูกาละอีกทั้งที่เรื่องจริงนะเรื่องแท้มีประโยชน์ไหมมีคนฟังพอใจไหมพอใจนะพูดเลยไหมยังไม่พูดเลยนะเห็นนะมีประโยชน์ทุกมุมเลยนะยังต้องเลือกกาละในการที่จะพูดเหมือนกันทุกอย่างต้องดูกาละนะการนี้เหมาะไหมนะอยากทำอย่างนี้เหลือเกินอยากให้ครอบครัวมีความสุขสบายนะนั่งรถดีๆนะแต่ตอนนี้เงินยังไม่มีไม่เป็นไรไปกู้มาก่อนนะไปซื้อมาเรียบร้อยเลยมีหนี้นะพระเจ้าบอกว่าการกู้หนี้เป็นทุกข์ของคนในโลกเอาแล้วสินะติดกับดักโลกเข้าไปอีกแล้วนะอันนี้ก็ต้องระวังก็ต้องดูกำลังแต่ถ้าเรามีเงินพอนะไม่เป็นไรกู้แต่มีเงินพอนะที่จะผ่อนชำระใช้ได้ก็อาจจะพิจารณาผ่อนปลนไปดูดีๆนะแต่ก็ต้องให้ระมัดระวังเผื่อความไม่เที่ยงไว้ด้วยอะไรอย่างนี้นะประเทศชาติถ้าไม่มีหนี้ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาประเทศชาติหรือองค์กรหรือครอบครัวหรือมาถึงตัวบุคคลนะถ้าไม่มีหนี้สินก็สบายๆแล้วก็หาผักหาหญ้ากินปลูกผักปลูกหญ้านะหาอะไรทำได้เยอะแยะแต่ถ้าบ้านเมืองพังนี้ก็น่าสงสารนะทำอะไรไม่ได้เลยเนาะจะกินอะไรน้ำจะเอาที่ไหนอาหารจะเอาที่ไหนมันไม่มีเลยบ้านจะนอนก็ไม่มีนะน้ำจะอาบก็ไม่มีโอ้มันหนักนะมันน่าสงสารมากมัน
เรานอนสบายนะแต่คนไม่มีที่นอนนะไม่ได้อาบน้ำวันหนึ่งก็แย่แล้วนะ จะหาน้ำที่ไหนอาบจะหาอะไรกินนะเนี่ยดังนั้นการทะเลาะกันไม่เกิดประโยชน์เลยสักอย่างหนึ่งมีแต่ความเหน็ดเหนื่อยยากในหัวใจนะมีแต่ความทุกข์แล้วจะปฏิบัติธรรมก็ยากเพราะมันเป็นปริโภทนะเป็นกังวลเป็นวิปฏิสารความเดือดร้อนใจโอ้ได้ไปบริพาทด่าบริพาทสมณะมาก็เดือดร้อนใจอีกนะหรือไม่ใช่สมณะเป็นคนทั่วไปนะก็เดือดร้อนใจอีกเป็นสัญญาที่ไม่มีความสุขนะสู้เราอยู่กับสัญญาที่มีความสุขดีกว่านะดังนั้นอย่างในสลายตนะวิภังค์เนี่ยเราจะเห็นว่าพระเจ้าให้กำจัดทุกข์ก่อนเลยเห็นไหมเอาสุขมาแก้ทุกข์ก่อนเอาอารมณ์ที่เป็นสุขเนี่ยมาดับอารมณ์ที่เป็นทุกข์ไล่ไปทีละสเต็ปแล้วก็ค่อยไปดับอารมณ์ที่เป็นสุขโดยเอาอุเบกขามาเป็นตัวดับดังนั้นเวลาจะแก้ปัญหาต่างๆเนี่ยพระองค์ให้เอาทุกข์ออกไปก่อนเอาอารมณ์ทุกข์ออกไปก่อนแล้วสร้างอารมณ์สุขไว้ถ้าทุกข์กับสุขที่อิงอามิตรทั้งคู่ล่ะก็ควรจะเอาทุกข์ออกก่อนอีกแหละนะเหลือสุขไว้ก่อนเพราะว่าอย่างพระเจ้าบอกทำตนให้เป็นสุขอิ่มหนำใช่ไหมไม่ใช่ทำตนให้เป็นทุกข์แล้วไม่อิ่มหนำใช่ไหมก็เอาฝั่งสุขไว้ก่อนมันจะได้มีแรงไงไม่งั้นชีวิตมันก็โอ้โหหดหู่ใช่ไหมจะปฏิบัติธรรมต้องมีทุกข์มากๆมันก็ไม่ใช่นะไปสร้างความทุกข์ให้ตัวเองเพื่ออยากจะปฏิบัติธรรมให้ดีก็ไม่น่าใช่อีกนะดังนั้นมันก็จะมีคนที่มีแนวคิดอย่างเงี้ยมันก็เลยมีพวกลัทธิที่ไม่อาบน้ำไม่เอามือเช็ดฝุ่นเป็นปีพระเจ้าเราก็เคยทำใช่ไหมไม่กินอาหารนั่งบนน้ำเดินบนน้ำนอนบนน้ำคือทำให้เกิดความทุกข์สารพัดแล้วมองว่าอันเนี้ยคือขูดเกลาได้ปฏิบัตินะได้ปล่อยวางพระผู้มีพระภาคเราก็บอกว่าผิดอีกไม่ถูกนะเป็นหนึ่งในอัตตกิลมัฏฐานุโยโคเป็นหนึ่งในสุดโต่งนะพอมีสุขมาแล้วเนี่ยนะด้วยกามสุขก็ตามเนี่ยก็เอาอะไรเอาสุขที่ไม่อิงอามิตรมาดับต่อนะเอามาดับโดยละความสุขอันนี้แล้วหาความสุขที่ไม่ควรกลัวหรือสุขอันเกิดจากเนคขมมะมาทดแทนให้เห็นสุขอันอิงอามิตรเนี่ยหรือเกิดจากอามิตรเนี่ยว่ามันเป็นของไม่เที่ยงเป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนแล้วก็สร้างอารมณ์อันเดียวได้ปีติได้ความสุขที่ไม่อิงอามิตรพอได้แล้วก็อย่าพอใจแค่นั้นอีกพระศาสดาก็บอกทีละสเต็ปนะไปทีละสเต็ปพอได้แล้วก็ให้เห็นความไม่เที่ยงของปีติของสุขที่ไม่อิงอามิตรนี้อีกแล้วก็ปล่อยวางเอาอุเบกขามาปล่อยวางจากอุเบกขาที่ปล่อยวางอุเบกขาก็มีหลายระดับอีกไปจนถึงอุเบกขาที่ไม่อิงอามิตรนะยิ่งกว่าไม่อิงอามิตรแล้วก็เอาอะไรมาใช้อีกเอาอตัมมยตานะอตัมมยตามาใช้ว่าทุกอย่างมันแปรเปลี่ยนหมดแหละนะจากนั้นก็ค่อยเจริญสติปัฏฐาน3
แล้วก็ถึงจะไปถึงการหลุดพ้นบางทีบอกการหลุดพ้นเลยก็มองไม่ออกว่าหลุดพ้นเลยมันจะได้อะไรมันจะเหมือนกับที่อาจารย์มาอยู่ที่นี่แรกๆก็จะมีโยมผู้ชายคนหนึ่งเขาก็เข้ามาถามอาจารย์จะเอานิพพานไปทำอะไรนะเขาจะมองไม่เห็นประโยชน์อันนี้เราก็เลยให้ดูทีละขั้นแล้วกันดูทีละขั้นตั้งแต่เรื่องของนะธาตุนะกามภพหรือกามธาตุแล้วก็ไปถึงรูปธาตุอรูปธาตุแล้วก็ปล่อยวางทั้งหมดเป็นนิพพานทีนี้เวลาไม่ได้ในลำดับสุขที่ปราณีตขึ้นไปทีละขั้นเนี่ยมันก็จะมองสุขที่เหนือกว่าไม่ออกมองสุขที่เหนือกว่าไม่ออกก็จะมองสุขแบบนิพพานไม่ออกซึ่งพระเจ้าก็จะบอกว่าต้องมองนิพพานโดยความเป็นสุขด้วยมรรคมีองค์8ถึงจะถูกกระทำขึ้นมาได้สุขของนิพพานหมายถึงอะไรหมายถึงการที่มันไม่มีทุกข์นั่นเองมันไม่มีสิ่งที่เป็นทุกข์เข้าไปอยู่ในนั้นไม่มีสิ่งที่เป็นทุกข์สิ่งที่เป็นทุกข์คืออะไรก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ5ธาตุเป็นทุกข์หมดแต่ใน5ธาตุที่ว่าเป็นทุกข์เนี่ยมันเป็นภาพรวมนะแต่ในรายย่อยของตัว5ธาตุเองเนี่ยมันก็มีสุขมีทุกข์หลายระดับทำให้สัตตานังที่เข้ามาหลงยึดเนี่ยมันก็จะมองไม่ออกมันก็จะไปดูแต่สุขฝั่งของสุขเช่นคนได้ปิติก็จะติดปิติคนได้สุขก็จะติดสุขนะคนได้อุเบกขาก็ติดอุเบกขานะผืนนาในทุกระดับมีเหตุปัจจัยให้ติดทั้งหมดผืนนาเลวผืนนาปานกลางผืนนาดีผืนนาเลวก็ไม่ได้เลวทั้งหมดอีกนะในส่วนผืนนาเลวมันก็มีฝั่งกุศลกับอกุศลในฝั่งกุศลก็จะมีเทวดากามภพกับมนุษย์ซึ่งก็อยู่ในผืนนาเลวนะแล้วก็มีฝั่งอกุศลก็คือนรกกับเดรัจฉานเปรตวิสัยนะบางทีบอกผืนนาเลวก็อาจจะบอกว่าเป็นผืนนาหยาบสุดก็ได้นะผืนนาที่หยาบที่สุดแล้วก็ปานกลางเหมือนดินเลวดินหยาบดินไม่ดีดินปานกลางแล้วก็ดินดีนะปฐวีธาตุผืนนาถ้าเป็นผืนนาก็ใช้คำว่าเขตตังเขตตังนาเลวในนาเลวเนี่ยถ้าเราฟังทีแรกปุ๊บโอ้คงไม่ดีนะเราเองก็อยู่ในนาเลวนะในภพมนุษย์เนี่ยอยู่ในนาเลวเลยนะแต่เป็นฝั่งกุศลพระศาสดาถึงบอกทุกอย่างเนี่ยมันมีทั้งอัศสาธาและอาทีนวะทั้งนั้นแหละนะมีทั้งคุณประโยชน์แล้วก็มีทั้งโทษมองเห็นแต่คุณหรือมองเห็นแต่ประโยชน์หรือลดอร่อยเพียงอย่างเดียวก็ทำให้เกิดการยึดติดการมองเห็นโทษเนืองๆทำให้เกิดการปล่อยวางพระศาสดาจึงให้เราฝึกเห็นอาทีนวะคือโทษเห็นโทษแล้วเนี่ยไม่ไปจมอยู่กับตัวโทษต้องแบบว่าวางเฉยนะคำว่าโทษตรงนี้มันก็มันมีหลายระดับนะเดี๋ยวจะเข้าใจว่าอย่างเช่นอสุภะเนี่ยนะเราเห็นโทษของกายความไม่งามของกายความเน่าเปื่อยความมีฟันหลุดนะหนังเหี่ยวผมงอกขาวไปกระทั่งเนื้อนะน้ำเลือดน้ำเหลืองนะศพที่ขึ้นอืดส่งกลิ่นเหม็นอันนี้ตัวอาทินวะแต่ตัวอาทินวะเนี่ยเราไม่ได้จมอยู่กับอาทินวะนี่อีกนะถ้าเราจมอยู่กับความคิดตรงเนี้ยมันก็ยึดติดอีก
มันก็ต้องมีอุเบกขามาวางตรงนี้หรือเห็นว่าการปรุงตรงนี้ก็มีความเกิดขึ้นและมีความดับไปเป็นธรรมดาต้องวางใจเป็นกลางๆอีกดังนั้นคนที่เช่นว่าเราพิจารณาอสุภะแล้วจะจบยังไงเราพิจารณาอสุภะเก่งมากเลยพิจารณาอสุภะทีไรปุ๊บเนี่ยดับอารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนาได้ทันทีดังนั้นเวลามีอารมณ์หรือผัสสะมากระทบปุ๊บพิจารณาอสุภะมีผัสสะกระทบพิจารณาอสุภะแล้วจบยังไงจะต้องพิจารณาอสุภะไปตลอดหรือยังไงดีนะอันนี้ก็ต้องคิดพิจารณาดีๆนะพระศาสดาก็ชี้วิธีให้ว่าตัวอสุภะเองคือความคิดไหมล่ะมันก็คืออสุภสัญญาคิดขึ้นมามันก็มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไหมเหมือนกันไม่ต่างกันนะดังนั้นคำว่าโทษในแบบของพระศาสดาในแบบอริยสัจสี่เนี่ยมันคือความเข้าใจในสิ่งนั้นเห็นสัจจะความจริงของสิ่งนั้นนะโทษเนี่ยมีอะไรไม่เที่ยงเป็นทุกข์แตกสลายเป็นอนัตตาอันนี้คือการเห็นโทษถามว่าเห็นโทษเนี่ยการเห็นโทษของอสุภะก็คือรู้ว่าอะไรรู้ว่าอสุภะเนี่ยมีเกิดและมีดับความคิดที่ปรุงขึ้นมาก็มีเกิดมีดับแล้วก็ปล่อยวางความคิดนั้นนะนี้ก็เป็นวิธีในการก้าวข้ามอสุภะขึ้นไปหรือไม่ต้องอสุภะอาหารเป็นปฏิกูลก็เหมือนกันเราพิจารณาอาหารเป็นปฏิกูลเรื่อยๆทำให้ราคะที่มีเบญจกามคุณเป็นแดนเกิดเนี่ยดับได้หมดไปถึงอนาคามีแล้วยังไงต่อถ้ามันจบได้มันก็ไม่ต้องเป็นอนาคามีสิแต่เพราะมันยังไม่จบไงใช่ไหมมันยังไม่จบมันก็เลยเป็นแค่อนาคามีเราก็ต้องดูอีกว่าอาหารเลยปฏิกูลสัญญาเนี่ยก็คือการปรุงขึ้นมาความคิดมีความเกิดขึ้นและมีความดับไปเป็นธรรมดาล้วนเป็นอนัตตาทั้งสิ้นปล่อยวางอีกต้องปล่อยวางอาหารเลยปฏิกูลสัญญาอีกนะก็คือปล่อยวางตัวความคิดนั่นแหละพอปล่อยวางแล้วอยู่กับอะไรที่จะไม่ต้องคิดลมหายใจไงไม่ต้องคิดนะดังนั้นถ้าใครอยู่กับลมหายใจแล้วไปนั่งคิดก็พลาดอีกแล้วนะเช่นถ้าไปนั่งท่องคำสักคำหนึ่งอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ต่างกับการคิดไงแต่นั้นถ้าเราฝึกตัดความคิดเรื่อยๆตัดความคิดเรื่อยๆเราจะรู้เลยว่าการมานั่งท่องคำหนึ่งเนี่ยมันก็คือการคิดนะก็จะไปเข้ากับพระสูตรที่พระเจ้าบอกว่าถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณทุกครั้งที่เราคิดขึ้นมาหนึ่งคำมีวจีสังขารในใจหนึ่งคำพบใหม่เกิดแล้วปุณภวาพินิพติพบใหม่อันเป็นภัยที่น่ากลัวได้เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วเห็นไหมดังนั้นโดยหลักการพระศาสดาไม่ได้ถ้าจะให้ปราณีตขึ้นไปถ้าจะให้หลุดพ้นก็ต้องวางตรงนี้อีกวางทุกความคิดแต่เราก็จะบอกว่างั้นเราก็ไม่ใช่มนุษย์แล้วมึงเนี่ยคิดไม่ได้เนี่ยนะไม่อันนี้เราจะเอานิพพานแล้วไงเพราะจริงๆมนุษย์ก็เป็นของปลอมเราก็บอกนายกเป็นมนุษย์นายกก็เป็นได้แค่100 กว่าปีนายกก็ตายนะรูปนายกตายแต่นามธรรมถ้าเราไม่เข้าไปไข้ควรมันไปต่ออีกเพราะนามธรรมมันเกิดดับเร็วนะจิตมโนวิญญาณมันเกิดดับเร็วมากเร็วจนกระทั่งว่าปุถุชนที่ไม่เคยสดับในคำของตถาคตเนี่ยพระองค์ยืนยันว่าไม่มีทางที่จะรู้เลยว่าจิตมโนวิญญาณเนี่ยเกิดดับแต่นั้นมันก็เกิดดับอยู่ตลอดเราต้องเห็นให้ได้ต้องเห็นการเกิดการดับให้ได้แต่นี้นามธรรมมันมีหลายระดับไง
ตัวไหนที่ยังไม่เห็นก็ไม่ต้องไปขวนขวายนะเอาเฉพาะที่เห็นอย่างถ้าเรายังวัยไม่ทันเนี่ยแล้วเราอยากจะไปเห็นวิญญาณเกิดดับเนี่ยโอ้ไม่ทันนะมันก็อาจจะเห็นโดยการประเมินด้วยปัญญายถาภูตสัมมปัญญาแค่นั้นนะเหมือนการเห็นบ่อน้ำนะเหนื่อยหิวกระหายมาแล้วมาเจอบ่อน้ำโอ้ยบ่อก็ลึกถ้าได้กินแล้วจะหายหิวกระหายแน่นะนี่คือด้วยปัญญาเห็นละรู้ละเข้าใจละนะแต่ยังไม่ได้กินยังไม่ได้กินน้ำอยู่ดีดังนั้นมันก็ต้องมาประพฤติปฏิบัติตรงนี้แล้วพอได้อุเบกขาแล้วอุเบกขาดำรงอยู่แล้วแบบอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศจบไหมยังไม่จบไงมันกล่องของขวัญนี่มันหลายชั้นแกะแล้วแกะอีกกว่าจะเจอชั้นในสุดนะซึ่งเป็นความว่างอย่างยิ่งนะแกะเข้าไปถึงสุดกล่องสุดท้ายนึกว่าจะเจออะไรดีความว่าง ไม่มีอะไรเลยนะปรมานุตตรสุญญตานะสุญญตาเป็นอนูเราก็ต้องดูอีกว่าอุเบกขานั้นจะดับได้อย่างไรจะปล่อยวางได้อย่างไรไม่ใช่จะดับได้อย่างไรนะจะปล่อยวางมันได้อย่างไรก็คือต้องเข้าไปเห็นสัจจะความจริงของมันพระผู้มีพระภาคก็บอกว่าพระองค์ไม่เห็นโทษของอุเบกขาเลยนอกเสียจากว่ามันดับไปได้ดังนั้นอุเบกขามีความจางคลายและมีความดับไปเป็นธรรมดาเราก็ต้องตามเห็นบ่อยๆพอเราตามเห็นบ่อยๆเราถึงจะปล่อยวางได้แต่เราจะตามเห็นอุเบกขาเรายังสร้างอุเบกขาไม่ได้เลยอ่ะแล้วจะไปตามเห็นอุเบกขาเกิดดับไหวไหมก็ไม่ได้อีกอ่ะใช่ไหมเมื่อจิตอยู่กับอุเบกขาไม่ได้เพราะอะไรเพราะพอใจไม่พอใจยินดียินร้ายมันดึงไปไงสัมผัสอะไรเห็นอะไรได้ยินอะไรได้กลิ่นอะไรได้อะไรมาก็มีแต่ติมีแต่ชมมีแต่ติมีแต่ชมไม่วางเฉยไงไม่วางเฉยมันก็ต้องวางเฉยต้องฝึกวางเฉยพอฝึกวางเฉยได้เป็นปกตินั่นแหละถึงจะเหลียวมาดูความวางเฉยว่าอารมณ์เฉยๆเนี่ยมันคือนิพพานหรือยังโอ้ยังไม่นิพพานเพราะว่าความเฉยๆมันดับไปได้และพอความเฉยๆดับไปเป็นยังไงพอใจไม่พอใจเข้ามาทดแทนอีกแล้วใช่ไหมดังนั้นบางคนก็มาบ่นกับอาจารย์ว่าโอ้ดูข่าวช่วงนี้ฟุ้งมากเลยนะเกิดความฟุ้งซ่านเกิดความเหน็ดเหนื่อยนะก็เพราะเราฟังแล้วเราไป ไม่วางอุเบกขานะสัมผัสกระทบไม่อุเบกขาเราก็ปรุงต่อละปรุงไปยาวเลยแต่ถ้าเราสัมผัสมาแล้วเราวางอุเบกขาเราเฉยๆเราก็จะได้นิสัยของอุเบกขาไปละพอได้นิสัยอุเบกขาจบไหมยังไม่จบนะจะเป็นอุเบกขาในส่วนรูปหรืออรูปก็ตามนะใครอินทรีย์แก่กล้าอาจจะได้อรูปแต่ไม่ง่ายในครั้งพุทธกาลก็ยังมีไม่เท่าไหร่นะมีไม่กี่คนใครได้อุเบกขาในระดับรูปสัญญาเราก็ทรงไว้ให้มากนะให้เป็นประจำสม่ำเสมอทำให้มากให้บ่อยเพื่ออะไรเพื่อต่อไปเนี่ยพอเราทรงได้เราก็จะเหมือนกับจับตัวมันได้แล้วเราก็จะดูมันว่ามันเนี่ยมีการเกิดไหมและมีการดับไหมคุณลักษณะของมันเนี่ยมันยังตกอยู่ในอริยสัจสี่หรือเปล่านะยังตกอยู่ในกรอบของอริยสัจสี่ไหมคือมีเกิดมีดับไหมสมุทัยกับนิโรธและพอเราสังเกตอุเบกขาไปอุเบกขาก็ยังตกอยู่ในกรอบของอริยสัจสี่คือเกิดดับเหมือนกันเมื่ออุเบกขาเกิดได้ดับได้มันก็เป็นอนัตตา
สิ่งใดที่เป็นอนัตตามันก็ไม่ใช่ของเรา อุเบกขาก็เลยยึดไม่ได้อีก อันนี้แหละเป็นการก้าวข้ามความเป็นอุเบกขาแต่เนื่องจากอุเบกขาเนี่ยมันไม่มีโทษอย่างอื่นเลย พระองค์ก็เลยให้ใช้เป็นวิหารธรรมธรรมเครื่องอยู่ของนักปฏิบัติทั้งหลายของอริยบุคคลของพระอรหันต์ของพระตถาคตนะพระองค์ก็ใช้อุเบกขานี่แหละเป็นเครื่องอยู่แล้วพอเราเอาอริยสัจสี่ไปจับอุเบกขาก็มีความเกิดมีความดับนะมีความเกิดดับเป็นธรรมดาเมื่ออุเบกขามีการเกิดดับก็แสดงว่าอุเบกขาเป็นอนัตตาอันนี้แหละเตรียมตัวหลุดละเพราะถ้าปล่อยวางอุเบกขาได้คืออะไรอวิชชาหมดนะวิชชาจะเกิดขึ้นซึ่งพระองค์บอกว่าการปล่อยวางอุเบกขาได้เนี่ยเป็นการละเสียซึ่งอวิชชานุสัยอวิชชานุสัยหมดดับเราก็จะได้นิพพานทีนี้ช่วงอวิชชานุสัยเนี่ยตัวอุเบกขาเนี่ยเราจะดับมันไปได้ยังไงล่ะเราก็ใช้หลักการตรงนี้แหละหลักการเดิมดูเกิดดับของมันไปเรื่อยๆแล้วทีนี้จากนี้อะไรต่ออุเบกขาเนี่ยมันคือธรรมชาติเดียวไหมไม่ใช่นะเนกขัมมธาตุเนกขัมมธาตุต้องมีอะไรไปตั้งอาศัยต้องมีวิญญาณไปตั้งอาศัยวิญญาณต้องไปทีติทีตังแต่ในขณะที่รู้อุเบกขามาต้องมีสองธาตุถูกต้องไหมมีธาตุที่เป็นอุเบกขาคือเนกขัมมธาตุกับวิญญาณธาตุวิญญาณเข้าไปทีติทีตังวิญญาณอาศัยตัวเนี้ยตัวอุเบกขาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้นะเป็นวิญญาณที่มีอุเบกขาเป็นอารมณ์นะหรือก็คือเวทนาเป็นอารมณ์มีเวทนาเป็นที่ตั้งอาศัยมีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูรย์ได้มันไม่จบไงวิญญาณก็เจริญงอกงามไพบูรย์ในอุเบกขามีปริลาหะความเล่าร้อนเพราะอุเบกขามีปริเยสนาความแสวงหาซึ่งอุเบกขาเกิดความทุกข์ได้อีกดังนั้นก็วิธีในการปล่อยวางตรงนี้เพราะตรงนี้มันสุดแล้วมันไม่มีอะไรจะไปเกาะละพระองค์ก็ให้ดูอะไรในโพชฌงค์7น่ะอาศัยวิเวกวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปเพื่อโวสักขะนะอาศัยวิเวกก็คือจิตที่มีอารมณ์อันเดียวนี่วิเวกละอาศัยวิราคะจิตที่เกาะอุเบกขาในที่สุดก็ต้องจางคลายนะนี่คืออาศัยวิราคะจางคลายอาศัยนิโรธคือความดับจิตที่จางคลายแล้วต้องดับน้อมไปเพื่อโวสักขะนะโวสักขะก็คือการสลัดทิ้งสลัดคืนไม่เอาอาศัยจางคลายแล้วพอมันดับพอดับปุ๊บเนี่ยด้วยการที่เห็นว่าโอ้จิตมันเกิดดับเรื่อยๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่เราของเราตอนนั้นเนี่ยเราจะประเมินได้แล้วล่ะว่าสิ่งที่เป็นเราเนี่ยคืออะไรแต่ยังไม่ได้นั่นแหละแต่เริ่มรู้แล้วว่านอกเหนือจากวิญญาณเนี่ยมันต้องมีสิ่งหนึ่งที่รู้วิญญาณอยู่ก็จะเริ่มเข้าใจที่พระเจ้าตรัสเรื่องของสัตตานังที่เข้ามายึดติดมโนนะยึดติดมโนวิญญาณเนี่ยนะก็จะเริ่มไม่อยากได้วิญญาณนะก็จะคอยเห็นวิญญาณเกิดดับวิญญาณเกิดดับวิญญาณเกิดดับเรื่อยๆการจะเห็นวิญญาณเกิดดับก็ต้องเอาวิญญาณเนี่ยมาตั้งอยู่ในอารมณ์อันเดียวคือลมหายใจ
แล้วพอช่วงจังหวะเวลาที่วิญญาณอยู่กับลมหรืออยู่กับอุเบกขาก็ตามมันจางคลายแล้วมันดับพอวิญญาณดับเนี่ยการรับรู้ในอุเบกขาไม่มีแล้วใช่ไหมเพราะวิญญาณดับไปแล้วหรือตอนนั้นเกาะลมแล้วจางคลายและดับวิญญาณที่รู้ในลมก็ดับไปแล้วขณะนั้นลมก็ไม่มีอุเบกขาไม่มีขณะนั้นวิญญาณก็ไม่มีแล้วตรงนั้นคืออะไรมันก็เป็นที่ว่างจากนามรูปว่างจากวิญญาณใช่ไหมนั่นน่ะอันนั้นเป็นความว่างที่สุดเป็นความว่างที่ไม่มีวิญญาณไม่มีนามรูปพระองค์ก็เลยบอกว่าเอเสวันโตทุกขสะนั่นแหละคือที่สุดของทุกข์คือที่สุดของสิ่งที่เป็นทุกข์เป็นความทุกข์เป็นความเกิดดับเป็นอนัตตามันไม่มีในที่นั้นนี่จังหวะอย่างเงี้ยถ้าทรงอุเบกขาไม่ได้มันจะทันไหมไม่ทันถึงบอกต้องทรงอุเบกขาได้ถ้าจะทรงอุเบกขาได้เรายังไม่ทิ้งพอใจไม่พอใจหรือยินดียินร้ายสุขทุกข์ยังไม่ทิ้งแล้วมันจะอุเบกขาได้ไหมไม่ได้ไงพระเจ้าถึงให้ฝึกทิ้งสุขทุกข์ก่อนยินดียินร้ายพอใจไม่พอใจก่อนตรงนี้ก่อนนะทั้งวิตกที่เป็นอกุศลวิตกที่เป็นกุศลทิ้งก่อนตรงนี้จากนั้นพอนิ่งเป็นอุเบกขาก็มานั่งเห็นอุเบกขาเกิดดับพอมาดูอุเบกขาเกิดดับก็ต้องถึงจุดจังหวะที่มันเบื่อพอละแล้วก็สติก็ไวพอที่จะเห็นความจางคลายของอุเบกขาและความดับซึ่งความจางคลายของอุเบกขาก็คือความจางคลายของวิญญาณก็อันเดียวกันเพราะทั้งคู่อาศัยกันอยู่เกาะกันอยู่พอวิญญาณจางคลายดับด้วยสติของเราที่มีรวดเร็วพอแล้วก็การเห็นเกิดดับที่มากพอทำให้นิพพิทาความเบื่อมันมากพอความเบื่อมันมากพอนั่นก็คือความสลัดคืนความไม่อยากได้การคลายความพอใจมันมากพอมันก็จะไม่เอามโนดวงใหม่นะสัตนังผู้ยึดติดก็จะไม่เข้าไปยึดติดมโนดวงใหม่เพื่อการโน้มไปเป็นวิญญาณไปเป็นจิตและไปเป็นนามรูปเป็นตัวตนขึ้นมาก็ไม่เกาะมโนใหม่ไม่เกาะมโนใหม่การโน้มไปก็ไม่มีการจับยึดก็ไม่มีก็จะรู้จักตัวเองแล้วว่าตัวเองไม่ใช่ขันธ์ห้านะตัวเองเป็นสิ่งที่เคยเข้าไปยึดขันธ์ห้าดังนั้นเมื่อความยึดถือหมดเราจะไปเรียกเขาว่าผู้ยึดติดก็ไม่ได้ละก็เลยต้องเรียกเป็นผู้หลุดพ้นแทนหลุดพ้นจากการยึดติดบทพันชนะว่าสัตตานังก็จะหายไปจากสิ่งหนึ่งตรงนี้นะเรียกเขาว่าผู้ยึดไม่ได้ละไม่ใช่ผู้หลงไม่ใช่ผู้ยึดละก็เป็นผู้หลุดพ้นหรือเป็นวิมุตติญาณทัสสนะผู้รู้ในการหลุดพ้นเนี่ยลำดับมันค่อยเป็นค่อยไปอย่างเงี้ยเราก็ดูว่าเราอยู่ในช่วงขั้นตอนไหนในช่วงที่กำลังจะปล่อยอะไรปล่อยสุขทุกข์พอใจไม่พอใจนะหรือมาอุเบกขาได้แล้วหรือกำลังดูอุเบกขาเกิดดับนะก็ดูเอานะตามเหตุปัจจัยที่เราได้เดินมรรคกันมาสำหรับวันนี้ก็คงจะฝากข้อธรรมไว้เท่านี้นะเพื่อให้เราได้นำไปพิจารณาและประพฤติปฏิบัติกันต่อก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาทำบุญถวายทานนะถวายภัตตาหารมาอยู่จนกระทั่งมาฟังธรรมมาประพฤติธรรม
มาประพฤติสม่ำเสมอสร้างกุศลทำบุญก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงบัญญัติไว้แล้วทุกประการและให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ